ที่จังหวัดนนทบุรีเกิดเหตุป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ความสูงกว่า 30 เมตร ริมถนนท่าน้ำวัดโบสถ์ตำบลบางสีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีพังถล่มลงมาทับบ้านเรือนและร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงเสียหาย 4 หลังนะครับหลังจากเกิดพายุและลมแรงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาขณะที่จังหวัดปทุมธานีฝนที่ตกหนักทำให้หลังคาของอาคารเรียนรวมคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเกิดรั่วซึมจนน้ำไหลเข้าไปในอาคารแล้วก็ทำให้ฝ้าเพดานเสียหายซึ่งหลังจากฝนหยุดตกเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบสาเหตุนะครับพบว่าเกิดจากรางระบายน้ำบนหลังคามีสิ่งอุดตันส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองบุรีรัมย์สำรวจบ้านเรือนที่เสียหายจากพายุกว่า 100 หลังนอกจากนี้ก็มีวัวของชาวบ้านถูกฟ้าผ่าตายไป1 ตัวนะครับเบื้องต้นรายงานไปยังอำเภอเพื่อช่วยเหลือแล้วครับ